ยังอยู่กันที่ประเทศอิตาลีนะคะและในตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินทางไปที่เวนิสค่ะหลังจากที่เราออกมาจากเมืองฟลอเรนซ์กันนะคะโดยที่เราจะมุ่งหน้ากันไปที่โรงแรมเพื่อที่จะเอาของไปเก็บก่อนนะคะแล้วก็จะไปที่เวนิสกันค่ะห้องพักก็จะประมาณนี้นะคะทางไกด์เขาก็เตรียมไว้ให้เราค่ะและตอนนี้ค่ะเราก็กลับมาที่รถกันแล้วก็มุ่งหน้ากันไปที่เวนิสนะคะโปรแกรมวันนี้เราก็จะไปนั่งเรือกอนโดล่ากันค่ะที่เมืองเวนิสนี่นะคะมันจะเป็นเหมือนเกาะนะคะซึ่งเราจะต้องนั่งเรือโดยสารข้ามไปอีกทีนึงนะคะเพื่อนๆและตอนนี้นี่เราก็กำลังจะเดินไปขึ้นเรือกันจ้าตามข้อมูลที่ป๊อปได้ค้นคว้ามาเนี่ยเขาจะมีเกาะอยู่ประมาณ118เกาะด้วยกันค่ะโดยที่เขาก็จะมีการสร้างสะพานเล็กๆเชื่อมต่อกันอยู่ประมาณ400สะพานเลยนะคะจะใช้เวลานั่งเรือกันประมาณ20นาทีถึงครึ่งชั่วโมงนะคะถ้าจำไม่ผิดนะเวนิสเนี่ยถือเป็นเมืองในฝันของป๊อปอีกเมืองหนึ่งเลยนะคะที่อยากจะไปให้ได้สักครั้งหนึ่งและนี่ฝันก็เป็นจริงแล้วค่ะเราก็คือเห็นจากในหนังอะหลายเรื่องละที่เขามาถ่ายที่เวนิสเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าโอ๊ยเมืองนี้มันสวยจังเลยโรแมนติกมากก็อยากจะเห็นให้ได้กับตาเงี้ยค่ะและตอนนี้ค่ะเราก็ถึงเวนิสกันแล้วค่ะเพื่อนๆช่วงที่เรามาเนี่ยเป็นหน้าสปริงนะคะเพื่อนๆแต่วันนี้มันครึ้มมากเลยค่ะเหมือนฝนกำลังจะตกเลยค่ะที่เมืองเวนิสเนี่ยนะคะเขาจะใช้การเดินทางด้วยเรือกันนะคะเพื่อนๆก็คือจะไม่มีรถเลยนะคะที่นี่ก็คือจะใช้ในการเดินแล้วก็นั่งเรือจ้าเวลาที่เรามาตอนนี้นะคะค่อนข้างที่จะเย็นแล้วค่ะประมาณ5 โมงเย็นเนาะก็คนก็จะไม่ค่อยวุ่นวายเหมือนตอนกลางวันนะคะถ้าทุกคนสังเกตนะคะก็ยังเห็นพวกร้านค้าเขาก็ยังเปิดขายอยู่เนาะเพราะว่ามันก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันอยู่นะคะช่วงนี้จริงๆช่วงที่ป๊อปมาช่วงนี้เขาเรียกว่าเป็นหน้าโลซีซั่นนะคะยังไม่ใช่ช่วงหน้าไฮซีซั่นคนก็จะไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะเขาบอกว่าถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนเนี่ยก็คือนักท่องเที่ยวเยอะมากเยอะจนคนท้องถิ่นเนี่ยต้องมีการประท้วงเลยค่ะนั่นก็เลยเป็นสาเหตุที่ดินแล้วก็บ้านเรือนหรือค่าเช่าของคนที่เนี่ยก็เลยจะสูงส่วนใหญ่แล้วพวกคนท้องถิ่นเนี่ยเขาก็จะไปทำเขาเรียกว่าอะไรไปอาศัยอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็นั่งเรือข้ามมาค่ะเพื่อที่จะมาทำงานที่นี่ส่วนคนที่มาทำงานที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกพนักงานโรงแรมหรือว่าพ่อค้าแม่ค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะและตอนนี้นะคะเราก็เดินสำรวจสถานที่กันค่ะเพราะว่ามันยังไม่ได้เวลาของเรือที่เขาจะออกเนาะไกด์เขาก็เลยบอกให้เราว่าให้เวลาครึ่งชั่วโมงในการเดินเที่ยวนะคะแล้วเดี๋ยวหลังจากเนี้ยเราก็ค่อยไปขึ้นเรือกันจ้าฝนตกแล้วเพื่อนๆแล้วเราจะไปนั่งเลยยังไงกันก่อนเราก็เปียกสิเพื่อนๆคะตอนนี้คือเราต้องรีบกลับไปที่จุดที่เริ่มต้นนะคะเพราะว่าใกล้ถึงเวลานัดหมายแล้วค่ะอีก5 นาทีแล้วต้องรีบตอนนี้ป๊อปก็กำลังเดินตามกรุ๊ปทัวร์เพื่อไปขึ้นเรือกันนะจ๊ะสังเกตทางขวาสิคะก็คือจะมีร้านขายของที่ระลึกเนาะคล้ายๆบ้านเราเลยอ่ะเพื่อนๆว่าไหมถึงแล้วค่ะท่าเรือกอนโดล่าจ้าอันนี้นะคะค่าโดยสารเนี่ยเขาชาร์จอยู่ที่ประมาณ100 ยูโรนะคะต่อ1คนค่ะโดยที่เรือกอนโดล่า1 ลำเนี่ยจะสามารถจุผู้โดยสารได้ประมาณ 5-6 คนเลยนะคะต้องบอกว่าราคาที่ป๊อปจ่ายเนี่ยมันเป็นราคาของกรุ๊ปทัวร์นะคะมันอาจจะแพงกว่าราคาจริงถ้าเพื่อนๆไปเที่ยวกันเองอะนะคะ Just down here, please. Thank you. Let's go fly. We are fly. Hello, mister. Hello. I need you. You, mister, and your wife first. ตัวใหญ่ไปก่อนจ้ะตัวใหญ่ไปก่อน I'm little. Can we the front? Sit on the sofa, thank you. Now you have to sit. Madam, Thank you. okay, step aside.
Very slippery there, man. You will sleep. Sit on the chair there. Not sure why I tell you so. คือเขาจะต้องวางระเบียบให้เรานะคะว่าเราควรนั่งตรงไหนเพื่อที่ว่าจะได้บาลานซ์กับเรือนะคะเพื่อนๆ make balance Yeah. Yeah. ตอนที่เรานั่งเรือกันเนี่ยฝนก็ตกปล่อยๆนะคะเพื่อนๆแต่ก็ยังมีนักท่องเที่ยวมาเชื่อเลยว่าคือมันเป็นที่นิยมมากจริงๆค่ะการนั่งเรือกอนโดล่าเนี่ยเพราะว่ามันให้บรรยากาศที่ดีมากเลยนะคะเพราะว่ามันค่อนข้างโรแมนติกมากเลยนะถ้าสมมุติว่าเรามานั่งล่องเรือกับแฟนเรา2 คนอะไรอย่างเงี้ยก็คือว่ามันจะได้เห็นแบบบ้านเรือนตามข้างทางค่ะมันก็สวยดีค่ะเพราะว่าตึกอาคารต่างๆเนี่ยมันมีความเขาเรียกว่าอะไรมันมีเสน่ห์แล้วก็การก่อสร้างอะไรของเขาอ่ะคือมันเป็นศิลปะอะค่ะเพื่อนๆแล้วยิ่งบรรยากาศตอนโพลเพลย์แบบนี้ค่ะเพื่อนๆในโรงแรมอะไรแบบนี้เขาก็คือเปิดไฟกันค่ะมันก็จะแบบไฟมันก็ทำให้แบบอาคารมันดูสวยงามมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะJust one board, okay? Just many. ริเวณนี้รู้สึกว่าจะมีเรือเยอะเลยค่ะเพื่อนๆป๊อปเห็นน่ะเรือบางลำเขาก็แบบมีดนตรีเล่นด้วยนะมีคนเล่นเครื่องดนตรีสดแล้วนะอยู่บนเรือแล้วบางลำก็คือแบบมีการนั่งดินเนอร์กันในเรือด้วยอ่ะ มาเลยค่ะเพื่อนๆจบแล้วครึ่งชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ก็ต้องรอต่อคิวขึ้นท่ากันนะคะขากลับเนี่ยเราก็ได้มีการนั่งเรืออันเนี้ยค่ะเพื่อที่จะกลับไปที่ฝั่งเพื่อที่จะนั่งรถกลับไปที่โรงแรมกันนะคะ แต่ดูวิวสิคะตอนนี้คือสวยมากคือมันสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆที่เพื่อนๆเห็นในวิดีโอเนี่ยว่าสวยแล้วใช่ไหมถ้าเพื่อนๆได้เห็นกับตาตัวเองเนี่ยโอ้โหมันไม่มีคำบรรยายจริงๆค่ะเพื่อนๆคือมันสวยมากทีแรกป๊อปยังแอบคิดเลยนะว่ามันล่องเรืออะไรกันเนี่ยตอนเย็นก็ขนาดนี้แล้วมันจะเห็นอะไรอ๋อที่แท้ไกด์เขาก็มีแพลนแล้วล่ะว่ามันจะได้เห็นมุมแบบนี้นี่เองและนี่ก็เป็นวันที่2นะคะสำหรับเวนิสป๊อปก็ได้มีการนัดเจอเพื่อนค่ะใช่ไหมRegular chips, a little bit spicy. นี่บอกเลย They always go here. เพื่อนเอาไปนี่ Pepper, sweet pepper. Okay. Sandwich is coming. The พอ cake. ดีเพื่อนป๊อปเนี่ยเขาอยู่ที่อิตาลีพอดีค่ะแล้วก็ไม่ไกลจากเวนิสค่ะเราก็เลยมานัดเจอกันที่เวนิสค่ะเพื่อนๆก็เป็นเพื่อนสมัยตอนเรียนปวสด้วยกันนะคะก็ได้ถือโอกาสนัดเจอกันที่นี่เลยจ้าก็คือป๊อปเนี่ยเที่ยวกับทัวร์ใช่ไหมคะป๊อปก็เลยขออนุญาตไกด์เนี่ยว่าฉันขอเอาเพื่อนฉันมาร่วมทัวร์ด้วยได้ไหมแล้วก็คือจ่ายค่าบริการเพิ่มอะไรเงี้ยค่ะเพื่อนเราก็เลยได้ไปเที่ยวทัวร์กับเราด้วยค่ะโดยที่มีไกด์เป็นคนนำทางจ้าไกด์เขาก็เล่าว่าปัญหาของเมืองเวนิสเนี่ยจะประสบปัญหากับเรื่องน้ำท่วมบ่อยค่ะเพราะว่าน้ำทะเลเนี่ยเขาจะหนุนขึ้นมาสูงจึงทำให้เกิดน้ำท่วมบ่อยนะคะที่เมืองนี้ซึ่งก็จะกระทบกับระบบสาธารณูปโภคค่ะโดยเฉพาะช่วงฤดูใบไม้ร่วงถึงฤดูหนาวค่ะคนท้องถิ่นเขาก็เลยต้องปรับตัวตลอดเวลานะคะโดยที่ต้องยกของสูงขึ้นค่ะเขาว่ากันว่าในอนาคตเนี่ยเมืองเวนิสเนี่ยอาจจะเสี่ยงกับการจมอยู่ใต้น้ำเลยก็ได้ค่ะแล้วเขาก็ยังบอกอีกว่าเมืองเวนิสเนี่ย
รายได้หลักส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคือมาจากนักท่องเที่ยวแต่การที่มีนักท่องเที่ยวมากเกินไปเนี่ยมันก็ทำให้ส่งผลกระทบต่อคนท้องถิ่นคือการใช้ชีวิตทุกอย่างมันก็คือเปลี่ยนไปค่ะค่าครองชีพสูงขึ้นคนที่เคยอยู่ที่นี่ก็ต้องย้ายออกไปอยู่ข้างนอกเพราะว่าไม่สามารถที่จะซัพพอร์ตกับการจ่ายค่าเช่าได้ไหวเพราะว่าทุกอย่างมันราคาสูงขึ้นค่ะและยังจะมีเรื่องของมลพิษของเรือโดยสารอีกค่ะซึ่งเมืองนี้เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหานี้ได้ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่โบสถ์แห่งหนึ่งค่ะโดยที่วันนี้ไกด์ของเรานะคะเขาได้มีการเป่าขลุ่ยปิดทริปในวันนี้ให้พวกเราฟังด้วยจ้าหลังจากจบโปรแกรมทัวร์แล้วเนี่ยทางไกด์เขาก็จะอนุญาตให้เราไปเดินเที่ยวได้ตามอัธยาศัยค่ะซึ่งทางสามีเนี่ยเขาก็พาป๊อปมาเที่ยวที่โรงแรมนี้ค่ะเพื่อนๆโดยที่เขาไปหาข้อมูลมาจากทางอินเทอร์เน็ตนะคะเขาบอกว่าโรงแรมนี้เป็นโรงแรมที่สวยงามมากก็เลยเดินเข้ามาดูกันค่ะต้องบอกว่าโรงแรมเนี้ยเป็นโรงแรมของพวกเซเลบริตี้เขามากันค่ะเพื่อนๆซึ่งอาหารทุกอย่างคือราคาแพงมากน้ำที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยคือแก้วละ24 ยูโรนะคะคุณสามีบอกว่าชั้น2สวยมากป๊อปก็เลยคิดว่าจะขึ้นไปดูกันค่ะเราพักที่นี่กันค่ะคืนนี้ ลิฟต์ลิฟต์คือแบบเสียงน่ากลัวจังเลเวล4อย่านี่ไงบาร์เบสเรามาถูกทางละความอลังการคือป๊อปก็ประมาณเก่งๆนิดนึงค่ะที่เราจะยกกล้องขึ้นมาถ่ายอะค่ะเพราะว่าคนเขาก็นั่งอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่พอขึ้นมาปุ๊บโอ้โหเพื่อนๆวิวสวยมากอย่างที่เห็นเลยจ้าแม่ใจก็คิดว่าช่างมันเพราะว่าฉันมาแค่ครั้งเดียวก็คือถ้าเราไม่ถ่ายเราก็ไม่มีโอกาสแล้วถูกไหมต่อให้ใครๆจะบอกว่าเวนิสน่ะไม่สวยเหมือนเมื่อก่อนน้ำมันดำมันเหม็นแต่ป๊อปว่าสำหรับป๊อปนะป๊อปว่ามันก็ยังสวยสำหรับเราอยู่ดีอะแล้วเพื่อนๆคิดว่ายังไงคะสวยไหม